สดีค่ะชื่ออะไรคะอนัญญาค่ะพานิชพิชากรศูนย์จันทร์สว่างมสยามค่ะชื่อค่ะเล่นชื่ออะไรนะคะชื่อซุงค่ะพี่ซุงเปิดศูนย์ความงามมานานยังคะนานแล้วค่ะประมาณ10 กว่าปีแล้วอะค่ะแล้วเราพอกสดมานานยังคะมานานแล้วอะค่ะก็ตอนแรกๆมันเป็นฝ้าเยอะเลยถ้าไม่ได้พอกสดมันก็ไม่หายก็มาดีขึ้นตอนได้พอกสดก็เลยเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ค่ะแล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ใช้มาร่วมกันด้วยตอนนี้ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเลยค่ะใช้แต่จันทร์สว่างอย่างเดียวค่ะค่ะใช่ที่มาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีค่ะแล้วสามารถพูดออกจากปากเราไปได้ว่ามันดีจริงอะ งั้นอยากจะถามนิดนึงว่ามีอะไรอยากจะบอกทุกคนไหมคะที่มาเรามางานเซ็นสัญญาแล้ววันแห่งความสำเร็จวันนี้มีอะไรอยากจะบอกทุกคนไหมคะดีใจค่ะที่ทุกคนมาร่วมกันเนาะเหมือนญาติเหมือนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็มีความรักมาเจอกันเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วน้องๆที่บริษัทเนี้ยก็น่ารักทุกคนเลยทีมงานน่ารักทุกคนค่ะเราความเป๊ะความปังของใบหน้าเราที่ใช้มานานใช้จนสว่างมาตลอดเนี่ยให้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีคะโอ้พี่ก็ให้10เลยค่ะเพราะว่าพี่ไม่เคยใช้อย่างอื่นใช่ขอบคุณใช่พี่ซุงมากดีนะคะขอบคุณค่ะค่ะ